สงครามที่ 5 อาจจะเกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่ม CJNG ในเม็กซิโกล่าสุดก็คือพวก CJNG เนี่ยเผยคลิปวิดีโอว่ากำลังจะขยายการปฏิบัติการไปยังประเทศเปรูค่ะขยายจริงไหมวันนี้มาอัปเดตกันรวมถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเม็กซิโกตอนนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องหล่อมคอมโมโดกันเช่นเคยค่ะคือว่าเมื่อ3 วันก่อนเนี่ยมันมีวิดีโอตัวหนึ่งค่ะที่แสดงให้เห็นชาย4 คนถืออาวุธและป้ายด้านหลังเขียนว่า CJNG จากเปรูเพื่อพ่อเมนโชของพวกเราซึ่งในคลิปเนี่ยพวกเขาก็ได้พูดประมาณว่าเฮ้ยพ่อให้ฉันเนี่ยมากล่าวคำทักทายเปรูที่นี่เนี่ยเรากำลังทำงานอยู่เป็นยังไงกับวิดีโอนี้สำหรับโปสเตอร์หรูหรารุ่นใหม่ R90 ที่นี่เนี่ยนำเสนอให้คุณฉันเพิ่งมาถึงแล้วก็อัดวิดีโออยู่ตอนนี้เรายังไม่ได้สนุกเลยเราได้จัดระเบียบให้พวกพี่ชายมากขึ้นด้วยเสื้อกั๊กและอาวุธด้วยการสนับสนุนจากคุณเพื่อนครอบครัวและจากพ่อนี่คือเพื่อนของฉันและมีมากกว่านี้อีกแต่พวกเขาเนี่ยกำลังพักร้อนอยู่เพื่อไปพบปะกับครอบครัวของเจ้านายแล้วก็ออกเดทเราอยู่ที่นี่และต้องการส่งคำทักทายเราต้องการเพิ่มกำลังมากขึ้นเปิดปฏิบัติการมากขึ้นในพื้นที่ต่างๆที่เราเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นในสายงานนี้ขององค์กรและที่นี่ก็คือเปรูโบลิบาที่เรากำลังทำงานอยู่ในขณะนี้เรายังคงทำมันอยู่และเขาจะให้พวกเราเนี่ยเริ่มทัวร์ในภายหลังพวกเขาก็ได้พูดประมาณนี้นะคะพร้อมโชว์อาวุธแต่วิดีโอนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยืนยันค่ะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ทางการเม็กซิโกและเปรูเนี่ยก็ได้ดำเนินการติดตามกลุ่มนี้อยู่ซึ่งเมืองที่กล่าวไปในวิดีโอเนี่ยก็คือชุมชนโบลิบาที่มีภูเขาและป่าอยู่ในประเทศเปรูซึ่งก็ไกลจากเม็กซิโกอยู่นิดนึงนะคะคิดว่าถ้าจริงเนี่ยน่าจะขยายฐานปฏิบัติการโดยใช้คนในพื้นที่ส่วนปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้จับกุมเรื่อยๆค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมก็มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยสมาชิก CJNG เนี่ย5 รายพร้อมอาวุธและยาเสพติดบนทางหลวงมิโชอากังซึ่งพบยาเสพติดอาวุธและยานพาหนะแม้ทางการเนี่ยจะระบุว่าพวกที่ถูกจับกุมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอาชญากรรมแต่รายงานข่าวเนี่ยกลับระบุว่าบุคคลเหล่านี้เป็นสมาชิกของแก๊งค้ายา CJNGพวกเขาถูกจับกุมได้บนทางหลวงซิโกรซึ่งเป็นถนนตัดผ่านรัฐเกเรโรใกล้กับด่านเก็บเงินซิราฮุยเจ้าหน้าที่ซิวินการ์ดก็ได้จับกุมพวกเขาที่นั่นพร้อมรถยนต์ยี่ห้ออะคูราซึ่งภายในรถเนี่ยก็พบอาวุธและสารเสพติดที่มีลักษณะคล้ายกับเมทแอมเฟตามีนในวันที่ 5 สิงหาคมค่ะก็ปรากฏว่าพบศพที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆในเมืองโปซาริกาซึ่งเป็นสถานที่ที่แขวนป้ายขายยาของกลุ่มมาเฟียเวรากูดกลุ่มที่ต่อต้าน CJNG ซึ่งก็อยู่ระหว่างการสอบสวนในคดีนี้ย้อนกลับไปในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการเผชิญหน้าระหว่างสมาชิก CJNG แล้วก็เจ้าหน้าที่กองทัพที่มิโชอากังส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2 รายซึ่งถูกระบุว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มอาชญากรและยึดอาวุธปืนยาว4 กระบอกปืนกล2 กระบอกปืนไรเฟิลบาเรต1 กระบอกและเครื่องยิงลูกระเบิดอีก2 เครื่องกรณีดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ยึดรถหุ้มเกราะที่ประดิษฐ์ขึ้นเองด้วยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกกันว่าสัตว์ประหลาดภายในรถยังมีจดหมายและก็ภาพที่พาดพิงถึง CJNG ค่ะดังที่เห็นได้จากภาพถ่ายที่เจ้าหน้าที่ได้แชร์กันเหตุการณ์ในวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะสำนักงานอัยการสูงสุดแห่งรัฐเวรากูส FGE เนี่ยก็ได้เริ่มการสอบสวนเช่นกันค่ะหลังจากไปพบซากศพมนุษย์ที่ถูกทิ้งไว้บนทางหลวงสายโปซาริกากาโซเนสซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองปานมิโตในเขตเทศบาลปาปันตรา
นายริคาร์โด บาดาฮุยรัฐมนตรีและก็อัยการเวโรนิก้า จาดันเนี่ยก็ได้ยืนยันว่าได้มีการรวบรวมเอกสารการสอบสวนที่เกี่ยวข้องแล้วเธอระบุว่าหน่วยงานระดับรัฐมนตรีกำลังดำเนินการเพื่อระบุตัวเหยื่อและรวบรวมหลักฐานเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับอาชญากรรมนี้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการนำป้ายโฆษณายาเสพติดซึ่งเชื่อว่าเป็นของกลุ่มเงาหน่วยรบพิเศษ FEGS ซึ่งเป็นเครือข่ายติดอาวุธของกลุ่มค้ายามาเฟียเวรากรูสการค้นพบซากศพมนุษย์และกลุ่มค้ายาในครั้งนี้เนี่ยก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนอย่างมากผู้พบเห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ขับขี่รถยนต์ที่ขับรถผ่านทางแยกที่เรียกว่าเอลการากอนบนทางหลวงโปซาริกาคาโซเนสและเขาได้แจ้งเจ้าหน้าที่ถึงการพบถุงดำบรรจุชิ้นส่วนมนุษย์และเศษวัสดุอื่นๆที่กระจัดกระจายอยู่บนถนนและการสืบสวนก็จะระบุจำนวนผู้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมนี้และดำเนินการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลขณะเดียวกันเนี่ยอัยการและตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนโดยอาศัยหลักฐานที่รวบรวมได้ในที่เกิดเหตุเพื่อชี้แจงเหตุการณ์และตัดสินความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ต่อไปค่ะสำหรับข้อความบนแบนเนอร์ยาเสพติดนั้นนะคะสามารถมองเห็นรายชื่อยานพาหนะได้ประมาณ30คันโดยระบุรุ่นสีและหมายเลขทะเบียนข้อความดังกล่าวเนี่ยลงนามโดยหน่วยรบพิเศษเงานะคะระบุว่านี่คือรายชื่อยานพาหนะที่จดทะเบียนภายใต้ภัยคุกคามจากการถูกคุกคามโดยกลุ่มเจสโตราซึ่งเป็นกลุ่มในเครือ CJNGรายชื่อนี้เนี่ยยังรวมถึงยานพาหนะที่ผู้นำบางคนของกลุ่มนี้เนี่ยและผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ใช้ด้วยซึ่งแสดงให้เห็นว่าป้ายดังกล่าวเป็นการเตือนโดยตรงต่อผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ปฏิบัติการของกลุ่ม FEGS ในภูมิภาคนี้ซึ่งรถยนต์ที่กล่าวถึงนี้นะคะมีทั้งรุ่นระดับกลางแล้วก็ระดับไฮเอ็นด์เลยค่ะเช่น Honda City รถจี๊ปรองเลอร์ซูซูกิวิตารารวมไปถึงรถยนต์ระดับหรูก็เช่น Land Rover Hybrid Mercedes-Benz G63 ซึ่งก็หลายรุ่นเลยค่ะวันที่ผลิตนะคะก็จะอยู่ในช่วงปี 2013 จนถึง 2025 ซึ่งบ่งชี้ว่ายานพาหนะเหล่านี้เนี่ยได้รับการจดทะเบียนเมื่อเร็วๆนี้ในพื้นที่ภายใต้แรงกดดันที่ถูกกล่าวหาจากสมาชิกของ CJNG ตามที่กลุ่มเงาของกองกำลังพิเศษ FEGS ได้รายงานในข้อความดังกล่าวนั่นเองความรุนแรงที่ทวีความรุนแรงขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อภาคเหนือของเวรากรูสในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะเป็นการตอบสนองต่อการต่อสู้ที่เห็นได้ชัดมากขึ้นระหว่างกลุ่มอาชญากรที่แย่งชิงอำนาจควบคุมภูมิภาคซึ่งทาง MVS Noticia Roland เนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าแม้จะมีการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่รัฐไปแล้วเนี่ยแต่การโจมตีและการฆาตกรรมก็ยังไม่ลดลงแม้รัฐบาลรัฐจะดำเนินการปฏิบัติการแล้วแต่ดูเหมือนว่าความรุนแรงก็ยังไม่ยุติลงน่าเสียดายที่เราพบเหตุการณ์รุนแรงนี้เนี่ยตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้วจนถึงทุกวันนี้โรรันก็ได้กล่าวโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะเช่นการค้นพบศพที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆบนทางหลวงโปซาริกากาโซเนสว่าเป็นผลมาจากการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างกลุ่ม CJNG และก็องค์กรคู่แข่งที่รู้จักกันในชื่อมาเฟียเวรากรูสซึ่งรวมถึงกลุ่มต่างๆเช่นกลุ่มซอมบราด้วยเขาบอกว่าข้อพิพาทเหล่านี้นะคะทำให้เกิดการฆาตกรรมการคุกคามและข้อความที่แพร่กระจายไปบนทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ป้ายขายยาเสพติดส่งผลให้เทศบาลต่างๆเนี่ยเช่นโปซาริกาคาโซเนสและทักแพนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเลยค่ะซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่ามีการสู้รบกันระหว่างแก๊งค้ายาที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่นี้พวกเขาได้แสดงตัวทั้งบนโซเชียลมีเดียและต่อสาธารณะว่ากำลังสู้รบกันระหว่างมาเฟียเวรากรูสและแก๊งค้ายา CJNG นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดจากภาพที่พวกเขาโพสต์บนโซเชียลมีเดียและบนป้ายโฆษณานักข่าวคนหนึ่งก็ได้กล่าวว่าข้อพิพาทนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในภาคเหนือและดูเหมือนว่าจะเป็นสาเหตุของความรุนแรงที่สูงขึ้นนอกจากนี้รัฐบาลกลางและรัฐบาลของรัฐเนี่ยก็ไม่สนที่จะแก้ไขปัญหาประเภทนี้และที่ผ่านมาเนี่ยทางการเม็กซิโกก็ได้ส่งกองทัพเข้าพื้นที่มากมายค่ะและล่าสุดเนี่ยก็ได้ส่งหน่วยรบพิเศษเพิ่มไปอีก90นายในกัวดาราฮารารัฐฮาลิสโกด้วยโดยขึ้นเครื่องบิน C130 ไปโดยขึ้นจากกองทัพอากาศหมายเลข1
มีการคาดการณ์ว่าสงครามอันยากลำบากกับ CJNG เนี่ยกำลังใกล้เข้ามาค่ะนี่อาจจะเป็นสงครามครั้งที่ 5 ที่กองกำลังติดอาวุธและตำรวจเนี่ยได้ก่อขึ้นนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่ร้ายแรงนะคะซึ่งแพร่ระบาดไปทั่วประเทศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2008 สงครามครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การเลื่อนสงครามออกไปเนี่ยทำให้กลุ่ม CJNG เนี่ยสามารถรวบรวมอำนาจของตนไว้ได้แรงผลักดันการขยายอำนาจของพวกเขายังคงไม่หยุดยั้งมันคือการขยายอำนาจอย่างเป็นระบบก้าวร้าวและเต็มไปด้วยความคิดมันมักจะติดสินบนหรือทำลายล้างมันมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายระดับสูงในทุกระดับของรัฐบาลโอมากาเซียฮาฟูดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของรัฐบาลกลางคนปัจจุบันเนี่ยเขาเคยรอดพ้นจากการโจมตีของ CJNG อย่างน่าเหลือเชื่อในเดือนมิถุนายน 2020จนถึงปัจจุบันเนี่ย CJNG เป็นเครื่องจักรที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ค่ะตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมากลุ่มนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไม่เคยลดละที่จะแก้แค้นศัตรูตัวอย่างเช่นในวันที่ 1 พฤษภาคมเนี่ย CJNG ได้ประหารชีวิตอีวานโมราเรสที่เตมิโกอีวานโมราเลสเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่9 นายที่รอดชีวิตหลังจากเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาเนี่ยตกในกองไฟเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2015 10 ปีก่อนหน้านั้นพอดีค่ะเพื่อร่วมงานของเขา9 คนเสียชีวิตทั้ง18 คนเลยที่อยู่บนเที่ยวบินนั้นเพื่อปฏิบัติการภารกิจต่อต้านเอลเมนโชหัวหน้าแก๊งค้ายาในขณะนั้นกระแสนิยมของกลุ่มมาเฟียที่โลภและคุกคามซึ่งรวมกลุ่มมาเฟียในภูมิภาคเกือบ100 แห่งเข้าไว้ด้วยกันซึ่งบางส่วนทำหน้าที่เป็นหน่วยย่อยและบางส่วนเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจต่างๆดังนั้นสงครามต่อต้านกลุ่มมาเฟียอาจจะกินเวลานานหลายปีค่ะและกองกำลังของทางการอาจจะต้องพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวดก่อนที่จะพิชิตได้ดังนั้นการได้รับการสนับสนุนจากภายนอกจึงมีความสำคัญอย่างมากข้อตกลงความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาอาจเป็นการสนับสนุนที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งประธานาธิบดีเชนบอมได้กล่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะว่าข้อตกลงนี้จะได้รับการลงนามในเร็วๆนี้ซึ่งหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นผู้นำการรุกในสงครามครั้งนี้ต้องการข้อมูลข่าวกรองที่ครอบคลุมและก็ทันสมัยค่ะพวกเขาต้องการอาวุธและเทคโนโลยีแต่ที่สำคัญที่สุดกองทัพต้องการการสนับสนุนและความร่วมมือจากผู้มีอำนาจทางการเมืองและผู้นำธุรกิจความร่วมมือจากภาคประชาสังคมก็มีความสำคัญเช่นกันการติดตามและการรายงานผ่านโซเชียลมีเดียข้อมูลเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาสถานที่ตั้งอาวุธเงินและยาเสพติดศูนย์รับสมัครและฝึกอบรมมือปืนอยู่ที่ไหนและขบวนรถของอาชญากรรมหมุนเวียนอยู่ที่ไหนบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญมากต่อเจ้าหน้าที่เลยค่ะสำหรับสงครามที่เคยเกิดขึ้นระหว่างทหารตำรวจในการปะทะกับกลุ่มค้ายาที่เคยเกิดขึ้นมีดังนี้สงครามครั้งแรกเกิดขึ้นกับองค์กรพี่น้องเบรนทาเรวาองค์กรที่ทรงอิทธิพลในตอนนั้นที่ได้แยกตัวออกมาจากกลุ่มซินาโลอะเมื่อต้นปี 2008 ก็สามารถแทรกซึมเข้าไปในสำนักงานอัยการสูงสุดในขณะนั้นและสำนักงานตำรวจสหพันธรัฐได้การสังหารเอลบาบาสผู้นำองค์กรในเดือนธันวาคมในปี 2009 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยขององค์กรเลยค่ะสงครามครั้งที่ 2 เกิดขึ้นกับโลเซตัสซึ่งเป็นองค์กรอาชญากรรมที่รุนแรงและที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วรัฐนูเอโวเลออนซานหลุยโปโตซีรวมถึงรัฐอื่นๆด้วยในช่วงปีสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีกันเดโรนได้มุ่งเน้นการโจมตีพวกเขาจนกระทั่งพวกเขาอ่อนแอลงอย่างรุนแรงเลยเปย่านิเอโตยังคงดำเนินการต่อไปจนกระทั่งเขาสามารถทำลายพวกเขาได้ทั้งหมดโดยสังหารเอริเบิร์โต ลาสกาโนในปี 2012 และก็จับกุมมิเกลแองเกลและโอมาเตรวิโย โมลาเรสในปี 2013 และปี 2015 สงครามครั้งที่ 3 เกิดขึ้นที่มิโชอากังเมื่อกองทัพต้องเข้าแทรกแซงในเมืองอาปาซิงกันและเทศบาลอื่นๆในปี 2013 เพื่อสนับสนุนกลุ่มป้องกันตนเองของชุมชนหลายกลุ่มนำโดยดร. โฮเซ มานูเอล มิเรเลสซึ่งกำลังต่อสู้กับกลุ่มโลสกาบาเยโรส
หรือ LCT แรงกดดันจากกลุ่มป้องกันตนเองเหล่านี้และข้อมูลที่พวกเขามอบให้กองทัพเนี่ยทำให้ทางการสามารถรื้อถอนกลุ่ม LCT ได้ด้วยการสังหารนาซาริโอ โมเรโน กอนซาเลสหรือที่รู้จักกันในชื่อเอลชาโยในเดือนมีนาคม 2014 ค่ะแล้วก็จับกลุ่มเซอร์วันโด โกเมซ มาติเนสที่รู้จักกันในชื่อลาตูตาในเดือนกุมภาพันธ์ 2015 รวมถึงปฏิบัติการอื่นๆด้วยสงครามครั้งที่ 4 ก็คือสงครามที่กำลังดำเนินการอยู่โดยรัฐบาลของเชนบอมกับองค์กรต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มซีนาโลอาคาร์เทลสงครามครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการขับไล่อิสมาเอลซัมบาดาหรือเอลมาโยออกจากดินแดนเม็กซิโกเพื่อไปเผชิญข้อกล่าวหาในสหรัฐอเมริกาการขับไล่นี้เนี่ยถูกกระตุ้นโดยทางการสหรัฐค่ะผ่านความร่วมมือของสมาชิกในครอบครัวกุสมันนั่นเองขณะที่สงครามซินาโลอายังคงโชคโชนเนี่ยครอบครัวกุดมันก็ได้ร่วมมือกับ CJNG เพื่อต่อต้านกับกลุ่มอาชญากรที่นำโดยครอบครัวซัมบาดาพวกเขายังได้รับความคุ้มครองจากสมาชิกครอบครัวกุดมันจำนวนมากซึ่งจะทำหน้าที่เป็นพยานที่ได้รับการคุ้มครองอยู่ในสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันค่ะ CJNG ก็ตระหนักดีว่า CJNG เนี่ยก็เป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลสหรัฐเช่นกันซึ่งจะพยายามทำลายเป้าหมายนี้ด้วยความร่วมมือจากทางการเม็กซิโกภายใต้กรอบข้อตกลงความมั่นคงทวิภาคีที่จะประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดังนั้น CJNG จึงกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามดังกล่าวอยู่แล้วโดยการกระจายแหล่งรายได้ผ่านพันธมิตรระดับภูมิภาคมากขึ้นและกำลังฝึกอบรมบุคลากรในการใช้อาวุธและเทคโนโลยีที่ทันสมัยและนี่ก็คือปัญหาที่เกิดอยู่ในขณะนี้ค่ะที่คาดว่าน่าจะเกิดสงครามเจ้าหน้าที่กับกลุ่ม CJNG อีกครั้งเป็นครั้งที่ 5ในการกวาดล้างกลุ่มนี้ซึ่งเป็นการรับความกดดันมาจากสหรัฐอเมริกาเรามาดูต่อกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปแอดก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะแล้วแอดขอเสริมอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เนี่ยศาลสหรัฐนะคะก็ได้มีคำสั่งให้ไม่ประหารชีวิตเอลมาโยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับความร่วมมือระหว่างเอลมาโยกับทางการสหรัฐในการปราบปรามกลุ่มค้ายาที่ยังหลงเหลืออยู่ในเม็กซิโกและเอลชาโปที่อยู่ในคุกสหรัฐตอนนี้นะคะก็เปิดเผยว่ามีการเขียนจดหมายหาทนายความของตนเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทนายความของเขาได้หายตัวไปก็คือไม่มีการติดต่อไม่ได้ไปเยี่ยมเขาในคุกเป็นเวลาหลายเดือนเขาจึงได้ร้องขอต่อศาลเพื่อพบทนายศาลสหรัฐก็ได้อนุมัตินะคะแต่ว่ารัฐบาลไม่ยอมให้เขาพบกับทนายความของเขาค่ะน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ยังมีการกำลังปราบปรามกลุ่มที่ยังอยู่ในเม็กซิโกอย่างหนักที่สหรัฐได้มีต่อเม็กซิโกในตอนนี้นั่นเองและทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคะมาแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ค่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นบ้างและขอประชาสัมพันธ์อีกนี้นะคะหากใครชอบเรื่องราวข่าวอาชญากรรมในต่างประเทศและอยากสนับสนุนเป็นค่ากาแฟแอดเล็กๆน้อยๆก็สมัครเป็นสมาชิกของช่องได้นะคะซึ่งสิทธิพิเศษก็จะมีคลิปพิเศษนะคะที่แอดนำมาเล่าหรือนำมาแสดงให้เพื่อนๆได้ชมกันที่อาจจะเป็นคลิปที่ไม่สามารถที่จะลงสาธารณะได้รวมถึงรูปภาพข่าวต่างๆสถานการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันที่แอดจะนำมาลงอัปเดตให้ดูกันด้วยนะคะก็ทางนี้ทางนั้นก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่สนับสนุนกันและก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผ่านซุปเปอร์แตงด้วยนะคะซึ่งก็เป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อไปมากๆส่วนวันนี้นะคะแอดต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ